ให้พี่น้องชาวใต้สู้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะคะหวาพื้อมาสู้เข้มแข็งเข้มแข็งบายบาย บ๊ายบาย จากเด็กถุงลุงจากเด็กถุงลุงบายบายสู้ๆค่ะสู้ค่ะให้พี่น้องชาวใต้สู้ปลอดภัยนะคะปลอดภัยนะคะหวาพื้อมาสู้เข้มแข็งเข้มแข็งบายบาย บ๊ายบาย จากเด็กถุงลุงจากเด็กถุงลุงบายบายบายสู้ๆค่ะสู้ค่ะ